โอเคครับผมจังหวะนี้คุณอยู่กับผมโซโลฮอตเฮดนะครับผมมาเดี๋ยวจะรีวิวสำหรับตอนที่ไปแข่งที่งาน EWS ที่เซี่ยงไฮ้นะครับที่ได้ที่ 2 มาเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างสเตตประมาณไหนแล้วก็วิธีการเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวบอกเกี่ยวกับพวกการทำของก่อนเพราะว่าตั้งแต่เวลาเราจะดราฟใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยมันดราฟมาตั้งแต่การทำของการเรียนสปีดจัดแต่งสเตตเรียงคอมโบมาตั้งแต่การทำของแล้วจริงๆต้องไปดูที่ตัวพวกวัดสปีดตัวที่ใช้เป็นแบบว่าทำให้ทีมออกมาได้เล่นนะเป็นตัวเร่งทั้งหลายนะครับไปดูที่เฟย่าก่อนแล้วกันผมจะทำไว้ที่341นะครับผมก็คือเอาไว้ชนะสปีดโทรันดอทที่ไม่เกิน368เนาะผมคิดว่าในแข่งเนี่ยน่าจะไม่เกิน368กันนะส่วนใหญ่ในแรงจริงๆก็แทบจะไม่ค่อยเกินหรอกมีแค่ไม่กี่คนในแรงเท่านั้นที่แบบ370นะมีคน2คนเองคราวนี้พอเราทำเฟย่าสปีดเท่านี้แล้วใช่ไหมวิธีการดูว่าเฟย่าเราอะถ้ามีบูบ็อกบนหัวเริ่มเกมมาจะสปีดเท่าไหร่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ของผม341ก็คูณ1จุดขอไป1.08นะก็คือเนี่ยจะเป็นชนะ368ในแข่งอะผมรู้ว่าพี่เก๊กอะเขาน่าจะสปีดแค่367นะครับผมของโทเรนดอทเนาะในแข่งก็ไม่น่าจะมีเร็วกว่านี้แล้วหรือถ้ามันมีเร็วกว่านี้ก็ให้มันเอาสปีดเราไปก็ไม่เป็นไรแล้วก็รู้แล้วนะครับแล้วก็แค่แบนทิ้งไปเนาะต่อมานะครับคราวนี้หลังจากที่เราได้สปีดเฟย่าแล้วใช่ไหมก็ต้องมาดูว่าตัวไหนที่มันสามารถเล่นกับเฟย่าแล้วต้องทำสปีดเท่าไหร่เนาะโดยการที่ผมแนะนำว่าให้เป็นใส่เป็นบูวอล์กไปเลยอันนี้คือเป็นชีตของกิลด์แบร์มาสเตอร์เนาะของคุณไบค์เขาทำขึ้นมากับคุณนัทนะครับผมก็คือสปีดที่จะตามเฟย่าเวลากด2เวลาได้2สแต็กได้เนี่ยก็คือ325เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำสปีดเนี่ยขั้นต่ำที่สุดคือ325ต่อมาครับผมตัวที่สามารถเล่นกับเฟย่าได้เนาะก็คือหลักๆเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเลยก็เริ่มตั้งแต่ที่พรูมนะครับ322เนาะเทียร์สปีดอยู่ที่322ก็คือเป็นตัวลบบัฟออกตัวแรกนะครับต่อมาก็จะเป็นปืนมืด331ข้างในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เป็นแค่บล็อกเคนเซตนะครับผมแล้วก็เป็นเลือดแม่นๆเนาะตอนแรกใส่เป็นคีเลตถ้าเล่นแจ็คเกิลการ์ดก็โอเคแต่ผมคิดว่าบางทีเราอาจจะต้องเหมือนไปเล่นบูเซอร์ด้วยนะครับก็เลยใส่เป็นแอมเบอร์เนาะเป็นเลือดสปีดแล้วก็อินไซต์ในลบจังหวะแรกผมเคยทำแม่นมากกว่านี้บางทีมันก็ไม่ลบอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรใส่แค่2ก็โอเคแล้วตรงนี้จะสามารถใส่เป็นแจ็คเกิลการ์ดก็ได้นะถ้าจะเล่นแบบบุกแบบสุดใจอะไรเงี้ยได้เหมือนกันก็จะได้ดาเมจแรงขึ้นแล้วก็ใส่เป็นคีเลตช่องหนึ่งนะครับทำให้เวลาแบบลบบัฟเสร็จปุ๊บเปิดเกาะแจ็คเกิลการ์ดยิงอะไรเงี้ยมันก็มีดาเมจเสริมค่อนข้างดีต่อไปเป็นปืนมืดนะต่อจากพรูมเลยนะครับก็เป็น331นะสกิลเต็มหมดนะครับถ้าขั้นต่ำก็คือแนะนำว่าให้อัพท่า3เต็มอย่างเดียวก็โอเคแล้วก็เล่นได้เหมือนกันเนาะครับแต่อันนี้คือผมกล่าวว่าให้มันมีดาเมจด้วยนะครับแต่ก่อนเคยใช้เป็นเลเวเนาะเลเวแต่ว่ามันจะทำได้แม่นไม่ค่อยเยอะแล้วก็ดาเมจมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะเท่าที่ลองเล่นนะอาจจะมากกว่านิดหน่อยแต่มันจะเปลืองของมากกว่าก็เลยตัดสินใจว่าเป็นปืนมืดที่แจ็คเกิลการ์ดมันก็แรงเหมือนกันนะครับผมก็คือจะใส่แม่น2คีเลต1เวลาเราใช้ท่า3ใช่ไหมมันจะมีดีบัฟลาร์ดเวิร์ดอันนี้มันจะทำให้เราเพิ่มคีเลตแล้วก็คีดาเมจแรงขึ้นได้เนาะเวลากดไปนี้ก็จะมีดาเมจเสริมเข้ามาเนาะใส่เป็นบล็อกเคนเซตเหมือนกันแต่จริงๆถ้าเอาให้ดีที่สุดก็คือใส่เป็นบูวอล์กนะสปีดบูวอล์กสมัยจะดีที่สุดเวลาเฟย่ากด2แล้วมันไม่ได้2สแต็กมันได้1สแต็กมันก็ยังแบบเรียงสปีดเท่าเดิมตลอดมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมแบบกด52เฟย่าแล้วปืนมืดมันไม่แซงขึ้นมานั่นแหละเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่บูวอล์กด้วยนะครับผมก็เลยต้องพึ่งเฟย่าพอสมควรนะครับเฟย่ามันมีโอกาสที่จะมอบ1สแต็ก 80% เนาะ20% ที่มันจะไม่ได้2สแต็กเอาง่ายๆนะครับผมก็ยังมีแบบช่องว่างตรงนี้อยู่ก็คือทำให้แบบว่าเกมที่เจอกับเกกเกอร์เกมนั้นก็คือพอมันไม่ได้เรียงสปีดปุ๊บมันก็แพ้ไปเลยนะครับผมก็ค่อนข้างสำคัญอยู่แต่ก็คือถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ว่าของมันไม่พอแล้วนะครับผมมันก็ต้องใส่เป็นบล็อกเคนเพราะว่าเราทำสปีดหลายตัวนะครับเทียร์สปีดประมาณนี้ด้วยมันก็ใช้สปีดค่อนข้างเยอะโอเคต่อมาก็จะเป็นตัวแซนติกตัวนี้นะครับผม330เนาะสกิลก็เต็มหมดก็แนะนำขั้นต่ำคืออัพท่า3เต็มกับท่า1ก็ได้เอาสปีดก็ได้เหมือนกันนะเป็น415ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าคอมที่เอาไว้เล่นกับเฟย่าเซนยูหรือพวกนี้ครับรีคูดาวแล้วฆ่าได้เลยเนาะนะครับอันนี้ก็คือจะใส่แม่น3ช่องไปเลยนะครับเพื่อเราต้องการแบบรีคูดาวเขาให้ติดนะครับผมแล้วก็จะฆ่าไปได้เลยนะครับผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้เนาะตรงข้างหลังก็จริงๆถามว่าเป็นอินไซต์ก็ได้ถ้าจบไวเนาะหรือว่าถ้าเกมยาวก็ใส่เป็นเกสจะค่อนข้างดีเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าตัวมันอาจจะได้เทิร์นค่อนข้างบ่อยกด3เสร็จปุ๊บกด2ต่อเหมือนเราได้2เทิร์นนะครับก็ทำให้เก็บสแต็กแม่นเพิ่มได้นะครับผมแต่ก็จริงๆตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นเจ็ตโกการ์ดมันก็ทำให้เราเหมือนวนไวใช่ไหมครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพอร์เฟกต์กว่านี้น่าจะต้องใส่อารีคอนดีกว่าบางทีเราแพ้สปีดแล้วเขาเล่นซีซีกดสันติไปเนี่ยหรือกดแซนทิกไปเนี่ยมันก็ทำให้แบบเฮ้ยเขาเกิดหวาดระแวงได้เนาะว่าเราจะมีแบบลบล้างบัฟแล้วก็สวนเขาได้หรืออะไรทำนองเนี้ยครับอันนี้เดี๋ยวผมกำลังรอแก้ชิลอยู่เป็นอารีคอนจะดูดีกว่าโดยเฉพาะเป็นอาริคอนสไตล์จะดีกว่ามากเลยต่อมาตัวที่เรียงคอมโบต่อก็คือจะเป็นเซนยูแล้วจริงๆ329 328แถวๆนี้ได้หมดนะครับผมก็คือจะทำให้แรงสุดใจไปเลยเนาะนะครับผมจริงๆถามว่าถ้า2เต็มด้วยก็ได้เนาะจะได้วนแล้วก็เก็บสแต็กสปีดได้ไวขึ้นนะครับแต่ก็ที่สำคัญคือถ้า3ต้องเต็มเนาะ415ก็ได้หรือว่าทั้งจริงๆก็445ไปผมเนี่ยก็โอเคแล้วตัวนี้ใส่เป็นเลเวเนาะเซตเลเวแล้วก็บล็อกเคนเลเวแบบนี้เลยนะครับคีเลตคีแดมเนาะเพราะว่าถ้า3มันเป็นตัวคูณค่อนข้างเยอะนะ4ฮิตด้วยแล้วก็แรงตามสปีดด้วยคีดาเมจมันก็จะค่อนข้างแรงกว่านะครับคือเราได้ความแรงจากเลเวจากแอตแทกอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวสกิลมันเป็นตัวคูณเยอะใช่ไหมครับแล้วยิ่งสปีดเยอะด้วยมันก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับก็คือถ้าในแพทก่อนหน้านี้ก็คือน่าจะเป็นตัวคลิปที่แรงที่สุดแล้วอาจจะแรงกว่าแมสด้วยซ้ำผมจะไม่ได้ใส่แม่นตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าถ้าอยากจะใส่แม่นจริงๆแนะนำว่าให้ใส่อินไซต์ข้างหลังแทนตีทัดแดงนี่ก็ได้เวลาเราโดนแบนตัวลบบัฟพวกปืนมืดหรือว่าพวกพลูมอะไรเงี้ยครับเซนยูมันก็มีในความสามารถในการลบบัฟด้วยมันจะทำให้เราออกก่อนพวกนาฮอหรือเนเวทได้นะครับไปลบบัฟแล้วก็ค่อยแช่อะไรพวกนี้ก็จะได้เหมือนกันก็จะเล่นคอมประมาณนี้ได้คิดเลทขั้นต่ำอยู่ที่85เนาะเพราะถ้าเกิดเราเล่นกับแซนทิกเราได้บัฟคีดาเมจอยู่แล้วหรือว่าเราชนะธาตุแล้วก็จะได้คีเลต100พอดีก็จะมีจริงๆมี2ทางเลือกนะครับผมถ้าเราอยากจะให้คีเลตมัน100ได้ใช่ไหมแล้วก็ใส่คีเลต2ช่องแล้วก็คีดามช่องหนึ่งได้แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องไปใส่เป็นคีนไอแทนสำหรับใครที่ทำได้เนาะมันก็จะทำสปีดได้เพิ่มขึ้นแต่ผมคิดว่าของผมประมาณนี้โอเคแล้วนะครับผมเรียงคอมโบได้ค่อนข้างโอเคแล้วหลังจากนั้นเนาะก็จะเป็นตัวนาฮอที่ออกหลังเซนยูเมื่อกี้นี้328ก็เป็น327นะครับผมก็ปกตินะ455นะครับผมนะหรือใครจะอัพขั้นต่ำเป็น444ก็ได้เหมือนกันก็จะใส่เป็นบูวอล์กด้วยนะสปีดบูวอล์กแม่น3ช่องอยู่แล้วตรงนี้ข้างหน้านี้จะใส่เป็นเลือดเป็นแอตแทกเป็นอะไรได้หมดนะครับผมเหมือนกันผมอันนี้ขี้เกียจรีแล้วแต่ที่สำคัญก็คือเป็นสปีดกับอินไซต์ตรงนี้เวลาลบบัฟเสร็จปุ๊บนาฮอแช่เลยหรือต่อเนื่องกันก็คือเนเวทนะครับพอๆกันจริงๆแล้วแต่ความถนัดเนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ดับนะครับแต่พอมาเล่นล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าเนเวทออกก่อนผมอาจจะชอบมากกว่าเพราะว่าแพทนี้มันมีไอกระต่ายจันทานั้นน่ะถ้าเกิดเอาเนเวทไปกดก่อนให้มันหายไปเสร็จปุ๊บกดนาฮอจะได้แบบว่าแช่ด้วยก่อแตกด้วยถ้าสเตต327เท่ากับนาฮอเนี่ยมันจะดวงนิดนึงว่าใครออกก่อนออกหลังมันจะสุ่มนิดนึงก็จะใส่เหมือนกันนะสปีดบวกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้สังเกตว่าแม่นค่อนข้างน้อยนะเพราะผมไม่ได้อัพท่า2เต็มนะครับผมเอาแค่มาแช่ได้ก็โอเคแล้วท่า2เนี่ยมันจะได้แม่นอยู่นะครับใน20เนี่ยก็จะพอๆกับนาฮอนะครับโอเคตัวนี้จริงๆต้องรีเพิ่มนิดนึงนะเป็นแอตแทกเนาะตัวนี้คือมันจะตีแรงตามแอตแทกด้วยนะครับเป็นแบบว่าเจาะเกราะเนาะก็จะค่อนข้างมีความแรงอยู่โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของยินลีตัวนี้จริงๆผมทำให้เร็วมากเนาะ323เอาไว้เล่นกับตัวของเฟย่าได้เนาะเวลาเฟย่ากด2อันนี้ครับก็มีโอกาสที่ทำให้ยินลีเนี่ยดึงถึงได้เนาะนะครับผมก็จะใช้เป็นRevelation เนาะ Broken Set นะครับอันนี้เป็นสปีดโอ้เชียวค่อนข้างแม็กนะเชียวค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็จะใส่รองเท้า4ชิ้นเลยให้ได้12เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโมเมนตัมจะเป็นคีนไออะไรก็ได้ที่เรามีถ้าจะให้เฟี้ยวๆก็อาจจะเป็นคิดาเมจก็จะแรงขึ้นอีกนะครับหรือว่าจะเป็นแบบคิดาเมจ2ช่องแอตแทกช่องหนึ่งแต่ว่าเราก็แค่ต้องไปดันคิดเลทให้ถึง70โอเคต่อไปเป็นลินน้ำเนาะลินน้ำเนี่ยเห็นว่าของผมเนี่ยขั้นต่ำมันยังไม่ถึงนะครับจริงๆมันต้อง325ขึ้นเนาะแต่ว่าลินน้ำเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับผมแค่ใส่มาเผื่อไว้เผื่อที่จะมีโอกาสได้เล่นคือข้างหลังผมมันค่อนข้างห่วยเห็นปะตรงเนี้ยนะครับถ้ามันมีม่วงอีกสักอันนึงก็ถือว่าโอเคแล้วก็ทำให้เวลาเฟย่ากด2ปุ๊บมันเด้งทันเลยจริงๆอีกตัวหนึ่งก็จะมีตัวนี้เนาะเฮลคิดเวลาสมมติว่าถ้าเราเจอทีมสปีดแล้วพวกเขาเป็นแบบสปีดซีแล้วไม่มีลบบัฟเขากดพวกมิโออะไรมาเงี้ยแล้วกดเฟย่าเฮลคิดเนี่ยก็จะค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับอัพ3เมตรก็เพียงพอในการเล่นแล้วแต่พอดีในแข่งเนาะไม่ได้มีโอกาสเล่นผมแค่ทำไปเผื่อไว้เฉยก็จะค่อนข้างเก่งมากเวลาเจอทีมสปีดที่เป็นแบบว่าสายดีบัฟสายซี
โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นอีกตัวเร่งตัวหนึ่งเนาะที่สามารถล็อกการล็อกเก่งมากๆก็คือตัวของทูเรนดอทตัวนี้นะครับผมก็คือทำสปีดให้สูงสุดใน ID ไปเลยอ่ะเป็นสปีด1ของเราไปเลยก็ได้ครับส่วนมากก็จะได้36กว่าเนาะประมาณนี้ก็ลองใส่ให้มันเต็มที่เต็มระบบไปเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะตัวนี้ก็เป็นมังกรนะจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนะครับผมก็เป็นมังกรเป็นเลือดก็ได้แล้วก็เป็นสปีดแดงแล้วก็เป็นพวกชาโดว์การ์ดก็ได้เพราะตัวนี้จะค่อนข้างเร็วที่สุดในทีมอยู่แล้วโอเคก็จะเป็นต่อเนื่องอีกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นสปีดตัวที่2นะครับเอาไว้วัดสปีดนะครับก็จะเป็นมิโอะนะฮะมิโอะนี่ก็คือเป็นปกติเลยนะครับแต่ว่าตอนแข่งเนี่ยผมจะใส่เป็นแอมเบอร์เนาะแอมเบอร์เนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนแบบเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผมเหมือนเวลาเราเล่นกับทีมแทงก็ได้ตายยากหรืออะไรทำนองนี้นะครับจะเป็นแอมเบอร์ก็ได้ก็เก่งจะเก้าการ์ดก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะคอนโทรลแบบต่อเนื่องที่สุดเนี่ยก็คือใส่มังกรนี่ไปเลยเนาะก็จะเป็นสปีดนะครับแล้วก็เป็นแม่นไปเลยอันนี้อาจจะให้ดูสปีดไม่ได้เนาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ตัววัสปีดก็มี2ตัวนะมีเฟย่าทูเรนดอทมิโอเป็น3ตัวที่แบบเอาไว้เร่งเพื่อนนะครับแล้วก็เอาไว้ตามคอมโบเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราย้อนมาดูกับตรงทูเรนดอทนิดนึงเนาะวิธีการทำสปีดเนี่ยก็คือโอเคสปีดเราเร็วที่สุดก็จริงแต่ว่าเราจะต้องทำแบบนี้ด้วยครับผมยกตัวอย่างเนาะว่าสมมุติว่าทูเรนดอท360ใช่ไหมครับแล้วเอาคูณ 0.7 อันนี้คือสปีดตัวดาเมจที่เวลาทูเรนดอทกด3ปุ๊บแล้วมันจะดึงถึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำตัวตามเราต้องทำสปีดให้ได้มากกว่าสแตทนี้ถ้าเอาเซฟก็เป็น253ก็ได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนที่มันสามารถตามได้เนาะสำหรับตามตัวทูเรนดอทได้นะครับโอเคมาดูที่แมสก่อนเนาะอันนี้คือแมสผมก็จะเป็นแมสสายซิ่งในแข่งนะอันนี้ก็คือไม่ได้มีโอกาสหยิบไปนะครับผมแต่ก็ทำให้สามารถเล่นกับทูเรนดอทได้ก็คืออยู่ที่259นะแล้วก็เป็นแบบว่าคีย์เรท100คีย์ดาเมจแอตแทกปกตินะครับอันนี้ก็อัพค่อนข้างเต็มนะ455นะครับก็จะใส่เป็นเขาเนาะคีย์เรทแล้วก็ตีท่าแสงแต่ว่าเราจะใส่รองเท้า3ช่องเห็นปะใส่รองเท้า3ช่องใส่เป็นโบเคนเซตเอานะครับเพื่อให้มันได้สปีดแล้วก็จะได้ตรงนี้เป็นฟูลี่เนาะอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ทำให้เล่นแบบตามคอมโบได้โอเคผมต่อไปเป็นที่เลเมอรี่เนาะอันนี้ผมก็ทำให้เร็วเหมือนกันนะครับผมเวลาสมมติว่าเล่นทูเรนดอทปุ๊บแล้วมันดึงถึงอะไรเงี้ยครับถ้าไม่งั้นมันช้าเกินไปแบบ200อะไรเงี้ยเวลานั้นมันไม่สามารถได้ทำดาเมจได้ต่อเนื่องนะครับผมก็เลยต้องแลกเราจะไม่ใส่แบมเบิลก็จะใส่เป็นตัวของสปีดไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือต้องคีย์เรท100เนาะที่เหลือก็เป็นเลือดกับคีย์ดาเมจก็จะเป็นเลือดคีย์แดมนะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้ได้จริงๆถามว่าใส่แบมเบิลแล้วทำสปีดได้แบบนี้ได้ก็ทำได้เนาะแต่ว่าตัวนี้เราก็ต้องไปใส่เป็นแบบสปีด20 19อะไรเงี้ยแทนโอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นบอลเนาะสปีดประมาณ273เนาะก็ใส่เป็นผักกาดนะสกิลเต็ม C5 อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น Attack Speed ตีธาตุน้ำนะครับผมตัวนี้ทำสแตทค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่าใส่ Attack กับ Speed แค่นั้นแหละ2อย่างนะครับผมแค่นั้นเลยแล้วก็ทำให้สปีดมันสูงๆหน่อย260 270 280ได้หมดแล้วก็ Attack ให้มันมากที่สุดนะครับเลือดรวมจริงๆน่าจะประมาณ 50,000 กว่าเนาะเพราะว่าท่า2เนี่ยถ้าเกิดยิ่ง Attack เยอะอะไรเงี้ยเลือดมันจะเยอะนะครับเนี่ย560% ของ Attack ก็จะเอาไว้เคาน์เตอร์พวกแบบลิเลียมพวกเซนยูอะไรเงี้ยที่ผมชอบกดไปเจอจะค่อนข้างดีนะครับผมเอาไว้เคาน์เตอร์ทีมคลิปของเราเองเนี่ยเช่นเดียวกันนะกับคอกคดี้เนาะผมก็จะทำให้สปีดไวเหมือนกันทำให้แบบทูนันดอทดึงถึงคือถ้าทูนันดอทดึงถึงเนี่ยพวกลิลลี่ดึงถึงอยู่แล้วนะครับผมคีเลท70แล้วก็มีพวกนี้เนาะแอตแทกคีแดมนะครับสกิลเต็มหมดเนาะอันนี้เชียลก็ค่อนข้างแม็กเหมือนกันนะใส่เป็นบวกด้วยนะครับคีนไอนะฮะแท็กคีย์ดำๆเนาะประมาณนี้เพราะท่า3มันได้บัฟคีย์เรทอยู่แล้วนะครับก็ทำแค่70ก็พอแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกไม่ได้คอมโบกับใครแล้วนะครับก็มาดูที่ลิลิทก่อนก็ได้ครับลิลิทก็จะใส่เป็นคีย์เรทเนาะใส่เป็นคีย์เรทคีย์แดมแล้วก็เลือดเลยนะครับเอาให้แบบปั่นทีแบบแรงสุดใจไปเลยนะครับผมนี่จะใส่เป็นโอโรบอลอสนะครับผมตีธาตุลมเนาะหรือว่าจริงๆใส่เป็นแจ็คเก็ตการ์ดผมว่าเหมือนกันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่แต่ล่าสุดเป็นโอโรบอลอสได้บัฟมาก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่โอกาสก็กดน้อยนะส่วนมากจะกดไปกับทีมบูเซอร์มากกว่าเวลาเจอธาตุออสธาตุน้ำเยอะๆนะครับโอเคอันนี้มาดูที่เทียร์แมทเนาะเทียร์แมทผมก็จะทำเป็นค่อนข้างเร็วหน่อยเนาะแล้วก็คิเลตประมาณนี้ขั้นต่ำอยู่ที่85ขึ้นหรือว่ามากกว่านี้แล้วแต่ชอบนะครับผมก็จะใส่เป็นเลือด2ช่องเนาะแล้วก็คิเลตนะครับประมาณนี้
อันนี้ก็จะค่อนข้างมีความเร็วนะครับผมหรือว่าใครอาจจะลดสปีดไปเพิ่มคิดาเมจก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนราหูนี่เพิ่งทำมาแพทในที่เล่นในแข่งไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ปั้นเลยอันนี้เพิ่งทำมาแต่ถ้าจะทำก็คิดว่าเป็นประมาณนี้เนาะนะครับผมก็เป็นเดฟคีแดมคีเลดนะใส่เป็นอีกานะนี่ยังรีไม่เสร็จนะครับก็แพทนี้ค่อนข้างเก่งนะเนื่องจากราหูได้บัฟมาถ้า260เปอร์แล้วก็มีอีกาด้วยนะครับเวลาเคาน์เตอร์ไปทีหรือว่าแจมทีก็อีกาทำงานโกงยูนะครับต่อไปก็เป็นลิลลี่นะลิลลี่ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้เอามาวัดสปีดเลยนะครับเอาไว้เล่นกับทีมบูเซอร์ก็คือใส่เป็นสไตล์นะสปีดสไตล์แค่นั้นพอนะครับผมเอามันเป็นแทร็ปได้บางทีแบบเขาสกิลเราปุ๊บเราเด้งแทรกดึงเพื่อนมาได้เนาะสกิลเต็มหมดเลยนะถ้า3เต็มค่อนข้างเก่งนะอย่างเช่นคอมโบกับนาฮอแช่4ทีได้เลยต่อไปเป็นบิยอนตินนะบิยอนตินจริงๆก็เอาไว้บางทีไว้ดักได้หรือว่าเล่นกับทีมแมสแรงได้เนาะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กดนะถ้าจะกดจริงๆอาจจะเป็นบียอนตินล็อกกลางแล้วเลือกแมสมาเคาน์เตอร์ทีมครีปได้เหมือนกันนะใส่บูวอกไว้กันแบบลบพวกปืนอาจจะโดนพวกอะไรมิโอได้หรือว่าพวกที่มันจะมาห้ามฮิลเราอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยก็ต้องหาแบบปืนมืดหรืออะไรเงี้ยมาลบบัฟเราก่อนก็จะค่อนข้างปวดหัวอยู่แต่โดยรวมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะต่อไปเป็นหลิงหลัวนะหลิงหลัวเนี่ยต้องทำสปีดให้เร็วสักนิดหนึ่งนะ270ขึ้นนะผมคิดว่าขั้นต่ำอะไรประมาณนี้มันจะสามารถแบบว่าเจอกับทีมเฟย่าฝั่งตรงข้ามแล้วเรามีภูมิหรืออะไรเงี้ยเราจะเด้งทันนะเวลากิกะไบต์ก็ตัดคอมโบพวกทีมเซนยูทีมครีปทีมสปีดอะไรเงี้ยได้หมดก็จะใส่เป็นเลือดแล้วก็ต้านเอาไว้เจอแบบบางทีเราเจอแบบพวก CC อะไรพวกนี้ครับประมาณนี้แล้วก็แนะนำมันอยู่ที่515เนาะค่อนข้างเก่งนะพอวนท่า3ได้ไวมันเก่งมากเลยต่อไปเป็นโฮเดนเนาะเดฟขั้นต่ำ3,500ขึ้นนะแล้วก็คิเลตขั้นต่ำก็85ขึ้นนะที่เหลือก็จะเป็นพวกเลือดสปีดแม่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่นี่คือในแข่งไม่ได้มีจังหวะกดไปนะครับผมจริงๆถ้าถามเอาเฟี้ยวๆทำโฮเดนเดฟ4,000น่าจะเก่งกว่าในแพทนี้ก็ไว้เวลาเราเจอพวกราหูหรือว่าเจอโลวานอะไรเงี้ยเราเล่นลิลลี่ดึงโฮเดนไปรีก่อนก็จะสู้โลวานได้เหมือนกันเราไปเป็นนินโฟเนียลนะนินโฟเนียลจริงๆก็เล่นหลายสายได้เนาะเป็นมังกรบูวอล์กก็ได้หรือว่าจะเป็นกิกะไบต์ช้าก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือกะว่าเอาไปกดแล้วกลางอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเล่นช้าเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ว่าที่สำคัญก็ควรมีบล็อกนะแล้วก็เดฟควรจะมากกว่าแอตแทกบางทีเวลาเรากดท่า3ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ให้บัฟเดฟของเราเองเนาะมันก็จะดูที่ตรงนี้ว่าแอตแทกหรือว่าเดฟมากกว่ากันแต่อันนี้คือของไม่ค่อยมีนะครับก็เลยใส่เป็นประมาณนี้ไปต่อไปเป็นเวโรนิก้าเนาะอันนี้คือสมัยเคาน์เตอร์คลิปแบบว่าแรกๆเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ว่าเอาเคาน์เตอร์พวกมิโอเฟย่าอะไรเงี้ยค่อนข้างดีอยู่เวลาเราช้าเราสู้สปีดไม่ไหวนะครับขั้นต่ำก็จะเป็น413เนาะนะครับผมเขาตีสกิลแล้วเด้งปุ๊บเราเด้งแทรกกดท่า3ขโมยบัฟกอมตะกันตายอะไรทำนองนี้นะครับก็จะใส่เป็นเลือดแล้วก็แม่นช่องหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะเป็นสไตล์บูวอล์กแล้วก็สมัยนะฮะก็จะใส่บล็อกเคนได้ชิ้นหนึ่งอันนี้ก็คือไม่ได้มีโอกาสกดไปเฉยๆโอเคต่อไปเป็นลิเลียมนะครับผมลิเลียมช่วงนี้ก็ต้องเป็นหนูท่อเท่านั้นนะค่อนข้างเก่งกว่านะครับจะได้ไม่ตกเป็นเป้าเนาะสกิลเต็มหมดอยู่แล้วนะตรงนี้คิเลตคิแดมเนาะแดม2ช่องถ้าแบบเอาให้แบบ attack ได้ตัวนี้จะค่อนข้างเก่งกว่าจะแรงกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องมารีตรงนี้เป็นคิเลตแล้วก็ต้องหาคิเลตช่องอื่นจะทำคิเลตค่อนข้างยากแบบนั้นจะแรงกว่านะครับแล้วก็ควรที่จะมีสปีดไม่ช้าเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราโดนเปิดหัวหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ทันได้เล่นต่อไปเป็นเซรินนะครับผมเซรินก็แนะนำอยู่ที่260ขึ้น270ขึ้นนะครับผม 2-3 เต็มก่อนได้นะครับใส่เป็นแจ็คเกิลการ์ดนะบูวอล์กบีสมัยแนะนำเป็นที่2เลือดแล้วก็1แม่นนะครับผมแค่นี้ก็วนเพียงพอแล้วก็เป็นเลือดสปีดก็จริงๆข้างหลังถ้าเป็นเกสก็ได้เป็นอินไซด์ก็ได้หรือว่าเป็นซินเนจี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบนะครับผมจะค่อนข้างเก่งเวลาเจอพวกเทียแมทเลพวกตัวพาสซีฟทั้งหลายซาเนียอะไรเงี้ยก็จะไม่ชอบเซรินนะครับเวลาเราเล่นบูเซอร์ก็เลียวไปได้เหมือนที่ผมกดเจอกับพี่หนมตานั้นนะครับผมจะค่อนข้างชนะดาร์ฟเนาะส่วนโฮหยานเนาะอันนี้1-2-4นะครับอันนี้คืออัพตั้งแต่สมัยแรกแล้วเอาไว้เคาน์เตอร์คลิปเซนยูพวกเยนหลีเลยพวกนี้ครับคิเลตก็ควรจะร้อยแล้วก็มีคีแดมแอตแทกประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใส่เป็นไทเกอร์เนาะไทเกอร์คิเลตแล้วก็เป็นอันนี้ธาตุลมนะฮอลโลแต่จริงๆถ้าเป็นแพทนี้ผมแนะนำว่าเป็นเขาน่าจะเก่งกว่านะครับเป็นเขาแล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นฟูลี่จะดูดีกว่าไม่จำเป็นต้องเจาะเกาะแล้วเพราะว่าได้บัฟมาเนาะท่า3เนี่ยเราได้แบบว่าทะลุเดฟแล้วทะลุเดฟตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่จริงๆใส่ฟูลี่มันก็จะค่อนข้างแรงกว่านะแต่ถามว่าใส่ฮาร์เวสได้ก็ได้เหมือนกัน
ประมาณนี้ส่วนเป็นสกิลมิเนาะอันนี้ใส่เป็นมังกรจริงๆอัพเอาแค่สปีดก็เพียงพอแล้วนะ3 เม็ดนะครับผมอันนี้อัพตั้งแต่มาแรกๆแล้วก็เลยไม่ได้แก้อะไรก็เอาไว้เล่นเผื่อทีมแมสล็อกกลางเนาะกับพวกสกิลมิดึงบิยอนตินอะไรพวกนี้ครับทูแลนดอทแมสล็อกกลางแล้วก็เอามาช่วยเป็นตัวดึงให้แมสนะจะค่อนข้างเก่งมากก็ใส่เป็นแบบมังกรปกติเลยจริงๆมีแพทที่แล้วยังไม่ได้ทำเนาะผมถอดของไปผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับได้เล่นน้อยมากจริงๆก็ควรจะทำให้สปีดออกก่อนพวกนาฮอพวกแซนทิกนะครับจะค่อนข้างดีนี่คือเพิ่งกลับมาทำนะก็เลยยังไม่ได้แบบเสร็จดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวต้องหาทำสปีดเพิ่มเดี๋ยวต้องมาจูนสปีดกันใหม่เนาะโอเคอันนี้นาฮอบอลไปแล้วนะต่อไปเป็นฟู่ชิวนะแพทที่แล้วมันยังไม่ได้สปีดเท่านี้นะจะประมาณ250มั้งใช่ไหม240กว่า250เนาะแนะนำที่515นะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นเลือดจริงๆเลือดล้วนเลยก็ได้นะถ้าใส่แบบลักษณะนี้แล้วมันก็ไม่ได้กันพวก CC สักเท่าไหร่นะส่วนมากกดเราก็ไม่ได้กดไปเจอ CC เท่าไหร่เลยแล้วนะครับเลือดล้วนเลยก็ได้เลือดเดฟก็ได้เหมือนกันนะครับแต่พอดีอันนี้มันเป็นอินไซต์มาก็ใส่ไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ก็ไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่เหมือนกันนะครับโอเคภูมิมิโอภูมิไปแล้วนิวิตไปแล้วตัวนี้เป็นโอเคต่อไปเป็นโลวานนะครับโลวานเนี่ยจะเก่งอยู่ที่ท่า3เนาะนะครับยิ่งเรามีความเร็วมากจะยิ่งเก่งนะครับผมก็อยู่ที่315นะหรือว่าเร็วกว่านี้ได้ก็จะค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเร็วกว่านี้เดี๋ยวคิเลตมันน้อยเกินไปแล้วนะครับคิเลตขั้นต่ำควรจะ85เวลาเราตีแบบว่าธาตุที่มันเป็นธาตุแสงเราจะได้คิเลตเพิ่มอีก15นะครับผมอันนี้ก็ควรจะเต็มนะบางคนเขาก็ใส่เป็นสไตล์นะครับทำสไตล์ก็จะทำสปีดได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมได้3กว่า335อะไรแถวๆนี้ก็จะเก่งกว่าเหมือนกันนะครับแต่จะแลกมาด้วยความบางผมเคยลองทำแล้วผมก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะก็เลยชอบเป็น BB มากกว่านะครับผมประมาณนี้เฮโทสอันนี้เพิ่งจะมาเริ่มทำเนาะผมยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับก็เลยยังไม่ค่อยได้โชว์ได้รีวิวสักเท่าไหร่นะครับผมนี่คือทำประมาณนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องพัฒนาเพิ่มกันทำซีเพิ่มเนาะแล้วก็รีเชลเพิ่มนี่เชลก็ไม่เสร็จหรือเชลแบบต่ำสุดเกินนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆอยากให้คีย์เลทรวม85ขึ้นถ้าทำ C4 มันก็จะถึงพอดีนะครับผมแล้วก็ควรจะสัก300กำลังดีนะ290 300บวกลบประมาณนี้โอเคต่อไปเป็นเฟเวเรียที่เล่นในแข่งนะก็สกิลค่อนข้างเต็มแต่ว่า C ผมค่อนข้างน้อยนะเป็น C1 ช่วงนั้นไม่มีตังเติมแล้วไงนะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะก็จะใส่เป็นฮาโลวีนนะบูวอล์กบีบีแล้วก็อีเทอร์เพจนะครับประมาณนี้นะใส่เลือดล้วนอยู่แล้วตรงนี้ที่เหลือข้างล่างก็เป็นพวกสปีด260เนี่ยก็จะทำมาให้โซลันดอทดึงถึงได้ก็จะเล่นคอมนั้นได้เหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็นดิตติ้งนะดิตติ้งในแข่งเนี่ยผมจำได้สปีดประมาณ281นะแต่ตอนนี้ผมเฉลี่ยสปีดออกไปนะครับผมก็จะใส่เป็นแม่นเลือดแล้วก็เดฟจริงๆถามว่าใส่เดฟ2ช่องก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเวลาเราเจอเทียร์แมทอะไรเงี้ยมันตีเป็นดาเมจจริงมาอะไรเงี้ยครับมันจะค่อนข้างทะลุเดฟนิดนึงก็เลยคิดว่าใส่เลือดเพิ่มเข้าไปเพิ่มความถึกน่าจะดีกว่านะครับผมเนาะก็จะเป็นตรงนี้เป็นเลือดสปีดแล้วก็เกสเนาะนะครับอินไซต์ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับแล้วก็4-5สกิลเต็มนะถ้าขั้นต่ำก็เป็น5-1-5ก็เล่นได้เหมือนกันโอเคต่อไปเป็นอาญานะอาญาก็เป็น4-5-5นะครับผมแต่ว่าของผมไม่ใช่ BB นะเป็นสปีดกับสไตล์นะครับทำเร็วนิดนึงเนาะเป็น1เลือด2ต้านนะครับเอาไว้เวลามาเจอทีมสปีดทีมเฟียย่าเนี่ยครับถ้าเราแพ้สปีดอะไรเงี้ยเราต้องมีตัวที่แบบไปเด้งสวนเขาขัดคอมโบเขาได้ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะเราเจอปืนมือเราเจอภูมิอะไรเงี้ยครับเรากดสวนไปเลยนะครับมีโอกาสสวนแล้วก็ชนะสปีดได้เหมือนกับแมตช์ที่ผมเจอกับชิเอนะครับแมตช์ประมาณนี้โอเคต่อไปเป็น RC นะ RC ผมทำเป็น BB ก็ไม่ได้เร็วมากเนาะก็จะเป็นแบบว่าเลือดแม่นแล้วก็เดฟจริงๆใส่เลือด2ช่องก็จะดีกว่าแต่ผมทำสปีดไม่ได้ก็ใส่เป็นประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างเก่งนะเลือดแล้วก็สปีดอินไซต์นะครับผมกดไปแบบเหมือนเล่นกับทีมบูเซอร์คอนโทรลมันเป็นแบบว่าฟีลเหมือนทีมถึกคอนโทรลเขาเล่นคู่กับดิสติ้งเนี่ยค่อนข้างเก่งมากนะถ้าเขาไม่ค่อยมีล้างหรือว่าถ้าเขามีล้างก็จะโดนเราเตรียมระบบพวกโลกิล็อกกลางเรากดอันนี้ล็อกกลางก็จะค่อนข้างเก่งมากเลยต่อไปที่เหลือก็จะเป็นตัวแก้ทางธรรมดาแล้วนะครับก็เป็นเจียกิเนาะจริงๆก็ควรจะเร็วกว่านี้นะสัก27ขึ้น28ขึ้นจะดีกว่าแล้วก็พยายามใส่เลือดเยอะๆไปเจอแมสอะไรเงี้ยครับแมสมันปาดทะลุเดฟเนาะเดฟก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก
นะครับผมแต่ถ้ากดไปเจอเซนยูก็พอได้อยู่นะเป็นสไตล์บีบีสมัยเนาะอันนี้ก็คือของที่ไม่เสร็จเลยไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะครับส่วนมากผมบุกมากกว่าเช่นเดียวกันนะสำหรับไวเปอร์ก็เหมือนกันนะก็เป็นเลือดสปีดแล้วก็แบบโดนเบาลงเป็นพวกสไตล์บีบีสมัยนะครับทำให้มันแบบเด้งถึงอ่ะเอาไว้ขัดคอมโบคือพวกทีมบุกทั้งหลายทีมคลิปอ่ะมันจะไม่ค่อยชอบกับเวลาตัวที่มันขัดคอมโบได้อ่ะพวกตัวกิกะไบต์ไลท์เฮาส์บูวอล์กเด้งแทรกอะไรพวกนี้ครับผมโอเคส่วนโดโลทีนี้เอาไว้เล่นกับคอมแบบแม้ล็อกกลางก็ได้เนาะลิเลียมล็อกกลางก็ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้มาแบบกดท่า2แล้วดึงอะไรเงี้ยครับผมต่อคอมโบฟิลคล้ายๆกับพวกสกิลมินะครับก็ควรจะทำคิเลตให้มัน100ด้วยนะครับเพราะท่านี้ถ้าเกิดคิเลตไม่100มันจะดึงเกรดไม่ถึงนะมันจะดึงแค่50เวลามันไม่ครินะครับต่อไปก็จะเป็นเซนยูนะเซนยูอันนี้ไว้ต่อต้าน CC เต็มระบบก็คือจะเป็นอาริคอนแต่ว่าเป็นสปีดบูวอล์กแบบหมกด้วยนะอันนี้เสียดายผมไม่ได้กดไปเจอเก็กตอนที่เล่น CC นะถ้ากดไปก็ได้ลุ้นอยู่นะครับอุตส่าห์ทำมาแล้วก็ใส่เป็นต้านหมดเลยนะเช่นเดียวกันนะโดกินะครับอันนี้จริงๆน่าจะประมาณ338มั้งหรือเท่าไหร่แถวๆเนี้ย335 338นะในแข่งอันนี้มันได้บัฟสปีดขึ้นมาเนาะผมก็จะทำเป็นแบบว่าเนี่ยทำสปีดไวๆนะครับเวลาเจอทีม CC นะอัพเต็มอยู่แล้วใส่อารีคอนไปนะครับถ้าแก้ใหม่เป็นกระต่ายจันทราน่าจะเก่งกว่านะครับผมโอเคฮะก็น่าจะหมดแล้วเนาะในตัวที่ใช้ในการแข่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะรีเพย์ในแข่งให้ดูสักหน่อยแล้วกันเนาะว่าผมได้ประมาณไหนเล่นประมาณไหนเนาะสำหรับไอเดียในการเล่น I don't think he needs to buff attack power to risk it, so he's gonna go for the skill 2 to make sure that he get the first turn, and we have the Hendrik with the buff block. After that, it's gonna have a lot of damage coming out. Yep, definitely, and this is where Heinrich works well into that Hoyan as well, so if he does manage to get that block buffs, it means we're not gonna get there to live right through. Oh, we got it. We landed it, okay. Wait, it's a Bramble Lily. That cut in between because of the Bramble. Oh my god. That is a huge cut. Unbelievable Bramble. And the Born. Big damage. And that takes down the enemy Senyu, but we still do have the freeze coming out here. All right. This is what I like to see. It's not over yet. Here comes the heal block. There's another round of freeze, and there is going to be Freya damage. We do get to do the push. Look at moving the into the Nahor again. He take down the Hoyan. He proc the Hoyan, and he's going to go down and together dropped. with it. But it's not over yet because there's still another layer of freeze coming out from the Nahor. What is he going to do? He's going to freeze the Loan with a skill 2? Well, will he be able to skill 2 the Loan and then kill with yes? Okay. Oh, he gets it. There we go. We got the freeze, and now we can just go ahead and poke in. He doesn't need to poke. He believed that it's going to cut in between. Oh, and it just gets there. But if there. the Hoyan cut in front of the Nahor, it's going to be over. But right now, Nahor could be so fast that he moved in front of Hoyan, but we don't know that just yet. Does he finish it? He has to finish it. Yep. And now we get to freeze again. But he needs to kill this Loan in this small window. Can he do it? He did! And he got it with the heal block as well. Oh, nothing from that Amber, and here we go. Wow, this Hendrik has skill for another round. He does a lot of damage. Oh, the Bramble, the Jackal! The Jackal gets the kill, and it's done. Wow. Now that is a Ethereal restart. That is a Ethereal restart. That chance to perform. Otherwise, she's always getting banned. Yeah, she's very effective against AoE debuff. Unfortunately for Cabbage, there's not a lot of AoE debuff coming out from Solo Z. He's gonna do all of this, but I hope it's gonna be able to do some more damage after this. Well, the thing is, if we get the block buffs on here as well, we'll heal up, and if we don't cleanse, then we're gonna miss that immunity as well, and we can keep rinsing, but I don't think it's gonna be enough. Let's see what happened right there, because he has to take double AoE coming out from Solo Z, and that's gonna be very hard to deal with. I think he needs to not heal right now with the Fear to save it after the AoE has come out. Sleep well. Oh, he goes and uses it. He does have the Halloween to reduce the cooldown, but I'm not sure that he has Time Weave to do it again immediately. Here comes the Fuchu with the healing, and that's going to be a lot of damage reduction for the Raymary and the Born.
Oh, there's the heal block. The Born is completely shut down. He cannot get buff. He cannot get heal. And that is looking really good to take out the Born as quickly as possible. Good damage right there. Ooh. Very good damage coming out from the shell. Here we go from Born. Take out all the buff from the Freya. And that is very scary. Raymary about to take another turn. And that Henrik is not looking like he's going to survive the Raymary, which means we've got a good old big AoE coming out once again. 77 stacks over there on the Raymary as well. Better watch out. Here comes more AoE, but Raymary finish off the Henrik. And it follows up. Sending And another... oh, we didn't get to see the snowball. 5 seconds. Oh, he does have his White Fang. He could get some big damage out. Here we go, guys. Here comes the AoE. And Aya is going to really enjoy that right there. Say hello to the Aya because we just didn't have enough boost for the Santic as well. And this Aya was really fast. Time to reel in the net. And I think that's wrap it up, boys. We're going next. Provided we land. Provided we land, we are definitely gonna land, Yeah. that's for sure. And look at how fast that unit go down. And Raymary doesn't need the cooldown to execute the Henrik right now. And here comes the AoE cooldown reset. Yeah, it doesn't matter because it's going to be using the basic anyway. I think he buffed that twice because he wants the Henrik to get double buff amount so they can cut in between and go for the buff block right there. Yep. And he is gonna get the buff block, but nobody's gonna block him from getting that damage. Honestly, pretty solid damage though out of the Heinrich. Is it my I'm not sure about that. Here, the Oh, ocean I thought it was okay. It got yeah. healed, but it was okay. Welcome to look at the he is moving after the whore because oh my god! Oh, unbelievable! He buffs Senyu with a double stack, and that allows Senyu to cut in front of the whore. And Senyu right now is going to perform the strip, but Senyu is usually built with low accuracy, so she might not land it on the what do you call that thing? The Fuchu. But she might land it Here we onto go. the Born. She landed it. Oh, did not land on the Fuchu. But that is more than enough. Here comes the defense break to stop everyone from moving. And with the Lowen doing damage, it's going to be more than enough. That is brutal, landing the three of them. Would he go for the Fuchu? He could. It's a gamble. That is a big gamble that I love to see. Let's see what Solo Z decides to do here. Is he going to risk it for the Great Biscuit? Here we go. Lowen going straight And into he the does. And he gets it. It connects. Oh my God. That is huge. Greed is good. It is. Greed is good, boys. And that could be GG right there. Tiamat is still having the Amber, but Tiamat alone is not going to be enough to deal with And all here this comes damage. the AoE cleanup. Incredible play. He doesn't want to accidentally pop the Tiamat just yet. Here comes Senyu taking down another target. Now it's going to be the Born taking the damage. And Born is a little bit too slow to move. And that He means he's going to reads get the CC freeze. once again. Look at that. Solo Z making play right there, one after another. Taking down every single one of the enemy team. Shutting down There the we go. Tiamat. Tiamat getting shut down as well. Oh, And that is no. That is absolutely incredible. He's cleaving, but he ain't leaving, baby. He's staying. He's meeting Keiko in the next round, taking down the Great Demon Lord. Watch him 2-0. That was big. Now I'm worried that we might see a nerf to CC after this play. I mean, we have already seen that. We don't even we saw that, all right? We saw. Hey, are you going to go back to CC after this? I never left. I never left, baby. Never left CC. It ain't my life. All right, we are Tiamat being the last one standing, but Tiamat is not going to do much because, as you can see, she's not healing much and she's taking a lot of damage. And Solo Z taking it out in a clean is the turn order. Oh, without the plume thread or any strive, this Freya going with the attack buff, and we have crit rate and crit damage boost for the Senyu as well, which means she's going to be able to do a lot of damage. And if he landed increased cooldown time onto the Raymary, he will one-shot the Raymary. He landed increased cooldown time. This might be bad. This might be bad. How much damage? Here we go, guys. Speed boost coming out. Big damage for the Senyu. And it's damage. And it's not over yet.
We have another damage dealer coming out from the Here it low comes. one. It will. And it is down without any revives. Is this GG? It might be over. We now are left with 3 support unit, and the Selines cannot touch Solo Z due to the immunity. This might be over. Solo Z is going to the final. And let's not forget, we still have the Luana in there as well as a massive threat to chip away through all of these healers, and it's not going to be enough for Brett. I don't think he can get away with this one. Because as you can see, 2 healers and 1 shielder can be really strong if they are ganging up on one target. But right now, we have Santic, we have Senyu, we have Lowen, incredible damage. And with Santic on the field, Senyu is healing herself with the crit damage there as well. And the thing we have here is the Luan is just going to lock one of them out, reduce that healing, and then he's just going to chip them down, and they won't have enough damage to get through this Senyu in time. That is true as well. This might be over, but we're seeing Brett not giving it up just yet. He's trying his very best to bring down the Senyu, but this Senyu is not going anywhere, even though she's taking a lot of reflect damage from the Selines. But Lowen should have skill 3 back very, very soon here, and that's gonna end Selines pretty much. The only damage left is gonna be Selines. Linglo trying to do a bit of healing, trying to do a bit of damage right there. And we do have the Revelation coming back up on the next turn, but is it going to reflect too much damage? I feel like he can lose the Senyu right now, and it's going to be okay, because the moment Lowen gets her hand on to the Selines, the game is going to be very, very hard for Brett. Getting that attack buff. Here comes the attack buff. Here comes the Revelation coming back from the Senyu, and this There gonna it do, is. She will fall, Yep. but she will fall with Selines with her, maybe. Huge damage right there, taking a lot of reflect damage. Oh, but that healing! That healing from Santic did really well for Senyu, keeping her alive in the match as well. And Increasing the cooldown. oh my god, that's gonna take care of the skill 3 of these characters. No healing from the Linglo. Defense buff for the Lowen. and Skill the skill- 3 is ready to go. And that is going to be it. Well played, Solo Z. There is no coming back for Brett. Forfeits. And congratulations to Solo Z. The Aya lock, and as you can see right here, the Plume is free to just strip everybody into the Nahor control, and there's nobody to cut in between for Keka. And right now is the best possible place to be for CC. And now you can also slow them down, so they never stop recover that Gigabyte. Stop the Linglo getting her turns faster to get the heals up. There will be a moment where Raymary will be on Amber, and that's going to be a bit of a problem for Solo Z, but he does have the healer and the damage reduction coming out from Ditting to survive the Raymary counterattack. And unfortunately, there's nothing worse as a player when you get your Gigabyte and it does nothing. But at least for this one, the future is not moving, so we might see an end to this match. Very important. And here comes more damage coming out from the Ditting. As you can see, everyone on Keka is very low in the turn meter bar. Probably And just use the skill 1 here. No need to go in with the skill 2. Yep, saving the skill 2 for when they're advanced a little bit further. And also with Plume and the Familia, the amount of turn meter the Solo Z is gaining passively is huge as well. It's like he's getting like a speed buff permanently. And unfortunately, no one getting to take a turn yet. Oh Here my it comes God. with more damage. Going to proc the Amber there. But now he has to deal with the... Oh, the Raymary skill is on cooldown because of Ditting, which means he can freely kill anyone and not enable Raymary to get that full stack immediately. And this is where the freeze nerf came from. This exact match right here is what the dev team fear. And down goes that locked Fushu. Complete control. But I felt like Keka had a play in this situation by locking in the Fuchu instead of locking in the Aya as he did before. I don't know why he switched to that. But we do see Keka always change his mind in what he's drafting. But like you said, the IL was working absolutely perfectly, and it would have worked perfectly in this situation as well. Maybe Keka just want to see, okay, if I don't pick Aya, I'm going to lose. And then he go back to Aya. Suddenly Aya is really good now. Oh, we got the Linglo
going out the way, big damage off of Knitting, and Ray Mary finally taking one turn, the first manual turn coming out from Keka. I think he's still in the game because he was deciding if he gets a stun on that, maybe he could have an option. He is at 50 stacks. I just turned back to make sure that Keka is still on the chair and he didn't go to the toilet. Keka looking up to the ceiling because he doesn't have to play the game. Getting pushed back into the taunt, and that is going to be it. Oh my god, unbelievable control coming out from Solo Z, and that Into the freeze. staying true to the CC playstyle, getting one win away from Keka. Solo Z not going down without a fight, winning his first one. That is 2.ร้านยาดาเติมเกมถูกที่สุดในโลกตอนนี้ก็อย่าลืมบอกว่าจากช่องโซโลด้วยเป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ Yeah baby